ไม่ว่าเริ่มต้นถูกหรือแพงอ่ะเวลารีสตอร์บัดเจ็ตอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเยอะอย่ารอเล่นรถคลาสสิกตอนแก่เล่นตอนอายุน้อยเลยครับเพราะว่าคุณจะมีความอดทนคุณจะแอร์ร้อนคุณจะขับพอไหวนู่นนี่นั่นคุณจะสนุกกับมันสรุปว่าดูหาอู่หาช่างหาอะไรดูว่าอะไรหายากไหมศึกษาในคอมมูนิตี้แพงไหมไหวหรือเปล่าอันนี้คือก่อนที่จะซื้อรถถ้าวันนี้ซื้อรถแล้วก็ congratulation ครับ เป็นครั้งแรกที่เราค่อนข้างจะเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่องเลยนะชิบหายมาเหมือนกันไงชิบหายมาเหมือนกันเยี่ยมนเข้าขากันเกินไปหรือเปล่าวะเยี่ยผิดวิสัยเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film in partnership with Tag Heuer เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอู่ดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.สวัสดีครับเป็นอูดูโอครับวันนี้อยู่กับรถคลาสสิกวันนี้อยู่ไข่ต้มนะครับวันนี้เราจะมาแชร์ชื่อเล่นชื่อไข่ต้มใช่ชื่อเล่นชื่อไข่ต้มชื่อจริงชื่อไข่ต้มตุ๋นคือต้องมาตั้งโอเคชื่อต้มตุ๋นชื่อต้มเฉยๆไข่ต้มเฉยๆโอเคมาตุ๋นมาอะไรล่ะไข่ต้มแล้วมึงต้องไปตุ๋นอีกเหรอมึงจะกินยังไงต้มตุ๋นไงต้มตุ๋นมันมึงแล้วอ่ะยังไงนะวันนี้ทำอะไรเนี่ยคือเรื่องมันก็มาจากวันนั้นที่บูมธลิตเข้ามาสัมภาษณ์เราเรื่องเล่นรถคลาสสิกว่าขับรถคลาสสิกไปทำไมเราก็เลยบอกเพลงงั้นเรามาวันนี้เราอยากเราไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ก็ด้วยเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นว่าเราซื้อรถที่เราชอบที่มันไม่ถูกไม่แพงแล้วปรากฏว่าทำไปทำมาน่าจะแพงกว่าก็เลยเป็นอยากมาแชร์ประสบการณ์ขั้นตอนการรีสตอร์รถแต่ว่าโอเคนะนี่คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรืออาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่ว่าอันนี้คือเป็นประสบการณ์ของเรา2คนจากที่เคยทำรถมาเหมือน therapist group อ่ะเอาเหยื่อมานั่งล้อมวงกันแล้วก็แชร์ประสบการณ์การเป็นเหยื่อของตัวเองก็ลองอาจจะได้ประโยชน์บ้างก็อยากจะแชร์เพราะว่าก็มีคนถามแหละว่าผมอยากเล่นคลาสสิก911ต้องทำยังไงอัลฟาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจะบอกก่อนว่าก่อนจะเริ่มว่ารถอ่ะไม่ว่าเริ่มต้นถูกหรือแพงอ่ะเวลารีสตอร์บัดเจ็ตอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเยอะคุณซื้อรถ300,000คุณซื้อรถ3 ล้านสมมุติว่าถ้าเป็นอารมณ์ว่าต้องรีสตอร์อ่ะสุดท้ายราคาทำอ่ะมันไม่ต่างกันมากเดี๋ยวความหมายของพี่เต้นไม่ได้หมายความว่ารถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันซื้อ300,000กับ3 ล้านทำเท่ากันไม่ใช่พี่เต้นหมายความว่าค่าแรงค่ารีสตอร์เนี่ยมันพอๆกันคุณจะทำสีรถญี่ปุ่นหรือคุณจะทำสีปอร์เช่ค่าทำสีมันเท่ากันทำดีๆนะทำดีๆแล้วพูดถึงอู่เดียวกันสีเกรดเดียวกันคือราคาค่าทำสีมันไม่ได้อยู่กันที่ยี่ห้อรถอ่ะถูกมาอยู่เนื้องานต้องทำใช่ผูมากผูน้อยอันนี้บอกไว้ก่อนถ้าผูยับมาก็ทำเยอะผูน้อยก็ทำน้อยจากโตโยต้าหรือปอร์เช่หรือฮอนด้าก็ตามถ้าผูเยอะก็ทำแพงเท่ากันใช่ก็คือผูน้อยก็ทำแพงเท่ากันที่จะต่างกันก็อาจจะค่าอะไรนิดๆหน่อยๆกับคุณค่าทางจิตใจหรือ resale value อะไรก็ตามแล้วแต่จะว่ากันไปอันนี้ก็เริ่มต้นพื้นฐานอย่างนี้ก่อนจะได้โอเคว่าโอเคมันสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงคือมันอยู่ประมาณนี้คือตั้งศูนย์ห่วงล้ออ่ะพี่ก็ราคาเท่ากันทำสีถ้าไปอู่นี้คุณจะเอา Porsche เข้าไปจะเอา Toyota Nissan Benz เข้าไปถ้าจะทำสีรถทั้งคันมันก็อยู่ประมาณนี้แหละถูกเขาไม่ได้คิดตามยี่ห้อรถโอเคต่างกันที่ค่าอะไรกับความหายากก็อย่างแรกถ้าซื้อคือเลือกซื้อรถที่ตัวเองชอบก่อนมันอยู่ที่ passion ในการทำก่อนเพราะว่าถ้าซื้อรถที่ไม่ได้ชอบไฟมันอาจจะมอดเลยคืออยากจะแนะนำว่าอย่าเล่นรถคลาสสิกตามกระแสอย่าไปซื้อรถที่คนอื่นเขาชอบ
อย่าไปยืมความฝันคนอื่น เอาที่ตัวเองชอบ เอาที่ตัวเองชอบ ถ้าอยากได้รถในฝันก็ต้องเป็นฝันของตัวเอง คือชอบเล่นในอันที่คุณชอบเพราะสุดท้ายอย่างที่ผมพูดกับบูมกับพูดกับทุกคนพูดมาตลอดคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะจบยังไงจะหมดไปเท่าไหร่ดีไม่ดีจะช่วยยังไงก็อย่างน้อยเป็นรถคันที่เรารักคันที่เราอยากจะได้อย่าไปซื้อเพราะว่าเขาบอกอันนี้เป็น investment ที่ดีกระแสกำลังมาเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะต้องมาเล่นกันอย่าไปอย่างนั้นรถคลาสสิกไม่เหมือนอย่างอื่นรถคลาสสิกมันเป็น passion investment ก็คือพอคุณได้รถมาแล้วสมมติว่าอย่างเมื่อกี้ที่ชอบได้รถมาแล้วก็คือจริงๆเนี่ยหรือก่อนจะซื้อรถด้วยควรจะทำกันบ้านก่อนทำกันบ้านหนักๆเลยคลาสสิกเคสมากเมื่อวานนี้ที่เราไปงานมีตติ้งรถพี่เอผู้อยากได้ i7 ใช่ใช่คนเล่น CRI7 เลยบอกว่าพี่ครับมันมีปั๊มชื่ออะไรไม่รู้ปั๊มตัวนึงเนี่ยมันก็ยิงให้มันเครื่องกลับเข้าไปเพื่อช่วยเครื่องแต่ตอนนี้มันยกเลิกไปหมดแล้วทุกคนเวลาเติมน้ำมันก็ต้องหยอดออโต้ลูปหน่อยนึงแกอยากได้ iX7 รุ่นแรกพี่เอหันหลังเดินหนีเลยอันนี้ก็คือการทำกันบ้านก็คือไปคุยอันนี้คือทำกันบ้านทำกันบ้านคือเอาอย่างแรกเลยมีช่างไหมรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้มีช่างทำไหมในประเทศไทยนะอันนี้คือผมว่าเป็นสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือมีคนทำให้คุณหรือเปล่าก่อนเลยนะนอกจากคุณจะเป็นอย่างแทมคือคุณทำเองเลยแล้วก็เปิดนอกจากคุณจะทำเองได้ก็แล้วแต่แล้วก็อย่างที่2อะไรหายากหาง่ายแพงไหมถูกไหมจะได้คือมันควรจะมีบัดเจ็ตในการทำแบบเรียลลิสติกในใจแบบเรียลลิสติกนะไม่ใช่ว่าคุณคิดเอาว่ามันจะเท่านี้แต่ว่าทำกันบ้านให้ดูว่าอะไรมันแพงไหมหายากไหมก็สำหรับรถเมนสตรีมหน่อยคลาสสิกเมนสตรีมหน่อยก็จะง่ายหน่อยคือทำกันบ้านง่ายหน่อยไม่ได้หาง่ายนะทำกันบ้านง่ายหน่อยคือสมมติ190e ปุ๊บคุณก็เข้าไปง่ายๆเลยเข้า Facebook เลยคุณก็จะมันก็มีกลุ่ม190e เต็มไปหมดเลยคุณก็ไปดูไปเริ่มดูจากเขาก่อนเขากลุ่มรถมันจะมีขายอะไรตลอดก็จะเห็นละไฟหน้าไฟท้ายเท่าไรอะไรที่เห็นขายบ่อยๆคือแม่งพังบ่อยอันนี้เราก็จะเปลี่ยนกันก็เราก็จะรู้ราคาเบื้องต้นละมันประมาณนี้แล้วคุณก็จะรู้ราคารถด้วยว่าที่เขาซื้อขายกันจริงๆเนี่ยราคาตลาดมันควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อันนี้เราพูดถึงรถเมนสตรีมก่อนนะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์จริงก็คือของผมเนี่ยก็คืออย่างเช่นรีสตอร์พัสลากับรีสตอร์924แม่งยากกว่าเยอะมากเพราะอะไรทั้งที่รถแม่งถูกกว่าเยอะมากรถมันเริ่มต้นคือรถมันถูกมากซื้อมาแบบพูดลง300,000อะแต่ทุกอย่างมันหายากหมดไม่มี after market supportอะไรใหม่จาก Porsche ก็แทบจะไม่เหลือแล้วดังนั้นทุกอย่างเนี่ยจะต้องซื้อ use บ้างหามาทำใหม่บ้างคือแล้วก็อาจจะต้องแบบไปค้นจากเว็บที่เขา break 924เป็นอะไรขายที่อังกฤษซึ่งก็แล้วแต่สภาพจะได้ไม่ได้ก็คืออย่างเงี้ยคือรถมันดูเหมือนจะทำง่ายแต่จริงเอาเข้าจริงแล้วแม่งทำโคตรยากมันดูเหมือนถูกมันดูแล้วคนก็จะบอกว่าโอ้ยเนี่ยมันโฟล์กมัน Audiง่ายแต่ปรากฏ Porsche ก็ไม่มีอะไรโฟล์ก Audi แม่งก็ไม่มีอะไรอีกคือโชคดีว่าบางอย่างพอเราทำกันบ้านลึกเข้าไปอันนี้ก็คือต้องบอกว่าทำกันบ้านหลังซื้อเพราะว่าถ้าทำกันบ้านก่อนซื้ออาจจะไม่ซื้อโอเคยังโชคดีที่ว่าอะไหล่บางอย่างของ924มันใช้กับ Scirocco รุ่นแรกๆได้มันก็เลยแบบโอเคแค่บางอย่างนะช่วงล่างแต่ว่ามือเปิดนู่นนี่นั่นมันเฉพาะรุ่นก็เริ่มแบบกว่าจะหาของครบก็ยากมาถึงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าทำกันบ้านแล้วมันอาจจะกลายเป็นว่าคุณต้องเล่นรถคลาสสิกเมนสตรีมเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ซึ่งถ้าให้แนะนำในฐานะคนเล่นรถคลาสสิกมายาวนานก็จะบอกว่าคันแรกเอาเมนสตรีมเถอะซ้อมไปก่อน1ราคาเข้าถึงจับต้องง่ายอะไหล่ไม่แพงมากมีอู่ทำเต็มไปหมดมีคนช่วยเยอะแล้วจะได้เรียนรู้ประสบการณ์สิ่งที่เซ็งที่สุดของการเล่นรถคลาสสิกคือคุณอยู่ของคุณคนเดียวแล้วมันท้อมากท้อเล่นรถที่ไม่มีแรดีเจ๋งทุกอย่างแต่คอมมูนิตี้ไม่มีหรือเล็กเหนื่อยอะไรหาไม่ได้แล้วช่างก็ไม่มีคุณแบบโอ้โหมันโดดเดี่ยวผู้เดียวดายก็นี่แหละก็คือคันแรกอย่าเอาอะไรที่มันท้อสรุปว่ามันยากสรุปว่าดูหาอู่หาช่างหาอะไรดูว่าอะไรหายากไหมศึกษาในคอมมูนิตี้แพงไหมไหวหรือเปล่าอันนี้คือก่อนที่จะซื้อรถนะถ้าวันนี้ซื้อรถแล้วก็ congratulation ครับ คุณก็จะมาตกในหลุมเดียวกับช่างภาพผมที่อยู่ข้างหลังรถคลาสสิกคันแรกผมคืออัลฟาซึ่งดูจากเว็บเมืองนอกสมัยนั้น
เมืองไทยคนเล่นอัลฟาก็คือรุ่นผู้ใหญ่กว่าเราไม่ค่อยเล่นเว็บมีมาก่อนคลาสสิกคาร์มาช่วยชีวิตไว้ไม่งั้นก็ไม่รู้จักใครเลยคืออัล พูด ฟา เลย อัลฟายังดีที่มี after market support ค่อนข้าง วันนี้ แข็งแรง มี วันแรกๆก็ไม่ได้มี ตอนนั้นก็ เท่า มี นี้ คลาสสิกอัลฟามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็ยัง ก็ยังดีหน่อยไม่ถึงกับแบบ คืออย่างตอนที่พี่ไปเล่นรถญี่ปุ่นอยู่ช่วงคือแบบท้อไปเลยจบไปเลยขายทิ้งหมดเลยเพราะว่าไปไม่ถึงไปไม่เป็นเข้าไม่ได้ ไม่รู้จักอู่ไม่รู้จักช่างคือเพื่อนๆก็เล่นกันอยู่แต่ว่าพอเราทำเองอะไรไม่ได้อะอะไรก็ต้องสั่งยาคูเจแปนที่แม่งก็ตอนนั้นมันก็ยากอะต้องแบบหาคนมาช่วยบิดแบบไม่เอาละแบบมันพอเราทำอะไรเองไม่ได้มันไม่ค่อยแฮปปี้ก็ต้องบอกว่าก็คือเข้าไม่ถึงแล้วก็ตอนนั้นมีฮาโกสุกะกับ Skyline 40แล้วก็เซริก้าแฮชแบ็กที่แบบมันก็อันนั้นก็ทำมาแล้วแต่สุด TA ท้ายก็ สุดท้ายก็ปล่อยไปเพราะว่าทำไม่จบคือรู้สึกว่าตัวเองเข้าไม่ถึงทำไม่ได้คือไม่ได้ว่าไม่ลองยี่ห้ออื่นแต่ว่าลองแล้วครับโอเค rule of thumb ใช้ได้เสมอซื้อรถถูกทำแพงซื้อรถแพงทำถูก ใช่ แต่ต้องบอกก่อนนะ ถูกแพงนี่คืออย่างมีเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าไปโดนเขาหลอกรถห่วยๆเน่าๆมาแล้วแพงจะซื้อรถยังไงหาคอมมูนิตี้หาเพื่อนที่รู้จักแนะนำกันไปนะหาคนที่เรียกว่าเป็นเหยื่อมาก่อนหน้าเราไปช่วยกันดู คือรถคือทุกคนก็จะคงคือผมคิดว่ามันเป็นเบสิกคำแนะนำอ่ะคือซื้อรถที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะซื้อได้แต่ว่าไอ้คำว่าดีที่สุดอ่ะก็ต้องเมคชัวร์มันดีจริงคืออย่างผมแค่ซื้อคาเยนผมก็ยังพยายามก็ต้องพาพี่แมนไปดูเพราะว่าเราก็อาจจะพลาดก็ได้หรือเราอาจจะคือรถที่ดีที่สุดก็คือหมายความว่าพอมันมาถึงมันไม่ต้องทำเยอะมันต้องทำทุกคันแหละเพราะว่าสมมติว่าอู๋บอกพี่ว่าพี่คันนี้แม่งทำมาแล้วพี่ซื้อไปได้เลยแต่ทำเขากับทำเราอาจจะไม่เหมือนกันผมอาจจะเป็นคนที่แบบโคตรเนี้ยบแบบมีอะไรนิดนึงก็ไม่ได้แต่สำหรับอู๋อาจจะแค่นี้ผมโอเคหรือพี่โอเคพออู๋เรื่องมันไม่เหมือนกันอ่ะผมใช้อยู่ประจำผมใช้อยู่ประจำขับไปปากซอยเซเว่นกับผมใช้อยู่ประจำขับกรุงเทพลพบุรีมันคนละประจำกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองก็คือการเลือกรถก็คือพยายามหารถที่สภาพดีที่สุดนอกจากคุณจะกู้ซากซึ่งอันนั้นก็จะเป็นหนังชีวิตนิดนึงแต่ว่าก็เราก็เคยกู้ซากมาแล้วซื้อมาแบบสนิมทั้งคันก็ทำกันมาแล้วก็บอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดถ้าคุณมีเงินเวลาและความอดทนแล้วก็มันจะเป็นวัฏจักรของมันคืออายุน้อยหน่อยอย่ารอเล่นรถคลาสสิกตอนแก่เล่นตอนอายุน้อยเลยครับเพราะว่าคุณจะมีความอดทนคุณจะแอร์ร้อนคุณจะขับพอไหวนู่นนี่นั่นคุณจะสนุกกับมันกับคุณถ้าวันนี้ผมวันนี้อายุ50อ่ะให้กลับไปเล่นเหมือนวันที่20ต้นเล่นนะผมก็ไม่ไหวแล้วพี่ทุกวันนี้พูดถึงว่าขับรถคลาสสิกไปคนเดียวไกลๆก็ไม่กล้าแล้วอ่ะกลัวแดดเข้าลิงมาพูดตรงๆแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเรามีมือถือก็แต่มึงต้องรอไงถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไปไหนไปกันพังก็ช่างแม่งก็เรียกรถยกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่พี่อู๋ก็คือถ้าอยากเล่นก็เล่นเลยถ้าคิดว่าทำไหวก็ทำเลยก็ประมาณนี้ครับในการเลือกรถก็คือหาคนที่รู้เรื่องไปดูช่วยกันดูอย่างที่พี่อู๋บอกแล้วก็พยายามหารถที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในระดับหนึ่งครับถ้ายิ่งเป็นมาม่ารีสตอร์มาหมดแล้วยิ่งดีถ้าซื้อไหวแต่คือมันมีวิธีหลายมันก็จะมีรีสตอร์มาหมดแล้วเหมือนจะดีแต่ไม่ดีก็มีคือต้องพูดก่อนเลยว่าเล่นรถคลาสสิกเนี่ยเรื่องที่คุณต้องทำใจอย่างที่1มันไม่ใช่รถใหม่อย่าไปคิดว่าเขาบอกเขาทำแล้วมันจะไม่มีวันเสียไม่จริงมันอาจจะขับออกไปแล้วมันเสียอยู่หน้าบ้านเลยก็ได้หรือก็ดีเขาอาจจะไม่ใช่ดีเราอย่างที่อู๋บอกไม่แล้วพี่คือมันคือของเก่าใช่มันตอนที่มันอยู่กับเขามันอาจจะดีจริงๆคือหมายถึงว่ามันยังไม่เสียเราไปใช้2 วันมันอาจจะเสียก็เป็นไปได้ก็ทำใจซะที่กลายเป็น EP ขู่ว่าอย่าเล่นไม่ใช่นะไม่คือต้องทำความเข้าใจคืออยากให้เล่นรถแบบมีความเข้าใจมีความสุขสุดท้ายมีความสุขกับมันคือมันไม่ใช่รถใหม่อ่ะมันต้องเข้าใจตรงนี้เลยเบื้องต้นเลยว่าแล้วก็ต่อให้คุณทำดี 100% ผมก็ยังไม่ใช่รถใหม่ Money no object ยังไงมันก็ไม่ใช่รถใหม่อยู่ดีคุณเปลี่ยนวิธียังไงต้องคิดก่อนว่ามันคือรถที่สร้างมาเมื่อ 3-40 ปีที่แล้วอุณหภูมิโลกวันนี้กับวันนั้นมันผิดกันไปกี่องศาแล้วแต่ว่าคุณพอมันเสร็จแล้วอ่ะสิ่งที่คุณได้คือประสบการณ์การขับรถแบบที่คุณจะไม่ได้กับรถใหม่ถูก
มันเป็น มันก็มีรีวอร์ดที่ปลายทางของมันแหละ มาก reward เพียงแต่ว่าก่อนจะเข้าไปทำความเข้าใจซะก่อน ใช่เพราะว่าจะบอกว่าสุดท้ายถ้าคุณเลือกรถที่คุณชอบthe risk is worth the reward ถูก แต่ว่าอันนี้ก็คือจะบอก risk ไว้ก่อนโอเคต่อ และเงินไม่ใช่คำตอบ ความอดทน ความอดทนคือคำตอบ กับเวลา เงินไม่ใช่คำตอบ เงินค่อยๆหาคุณต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดคือรถคลาสสิกมันเป็นแบบนั้นจริงๆอุ้ยสีสวยแล้วโอเคอภัสรายกตัวอย่างซื้อมาสีสวยแล้วทำดิขับไปแค่ได้ปีเดียวสีแตกพอกระเทาะออกมาโป้หนาอย่างนี้สุดท้ายผมต้องรื้อทุกอย่างแล้วรีสตอร์ใหม่คือผมว่าตอนแรกผมคิดว่าซื้อรถสวยแล้วแต่ปรากฏว่าข้างในมัน ยัง ไม่ สวย ใช่ ไม่พอ แต่ว่าสำหรับคนไม่ได้ว่าคนขายนะอันนี้เราต้องว่าตาเราเองเพราะคนขายเขาบอกว่าเขาทำมาแล้วเขาชอบแล้วเขาว่าเขาสวยแล้ว ก็จบไป ก็จบไปก็คือสวยของเขาแล้วอะเราอะไปซื้อมาแต่เราไม่รู้เราไม่ได้ดูว่าสวยเขากับสวยเราอะมันแมทช์กันหรือเปล่าแต่ว่าโอเคสุดท้ายเราก็ทำใหม่แล้วก็คุณก็ดูว่าผมก็ใช้มาเกือบ20 ปีแล้วก็ยังมีความสุขกับมันอยู่ทุกวันนี้ก็คุ้มก็ทำใจว่าทุกอย่างมันจะไม่เป็นเหมือนที่เราคิดหรือว่าอะไรที่เราหาจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็เข้าใจก็ทำใจของผมก็เราเข้าใจอยู่แล้วเล่นด้วยกัน expect the worst and hope for the best ได้ไหม ค่ะเข้าใจของผมก็คือที่เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือว่ายังไงมันก็ไม่ใช่รถใหม่ต่อให้คุณเบอร์อะไรใหม่หมดมันก็เป็นอะไหล่ซึ่งเกิดมากับ environment ของเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วไม่ใช่ของวันนี้ ครับ นะ ถูกต้องถ้าให้ผมเลือกรถสวยกว่าบอกแต่ทำมาแล้วปะผูมาเสร็จหมดแล้วกับรถคันนึงอาจจะสวยน้อยกว่าหน่อยแต่ไม่ได้ผูเลยและแพนเนลเดิมหมดผมเอารถแพนเนลเดิมหมด ใช่ ถูกแล้วก็ เพราะไอ้อย่างนั้นเอามาเก็บทำสีอีกรอบนึงยังไงก็สวยกว่ารถปะผู ของพี่ก็คือพูดในกรณีว่าถ้ามึงซื้อรถที่ผุมาแล้วจะต้องซ่อมจะต้องรีสตอร์เนี่ยควรจะปะผุหรือควรจะซื้อแพนโนใหม่ ซื้อแพนเนลใหม่ จากประสบการณ์ก็คือจะบอกว่าถ้าเป็นรถเมนสตรีมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีแพนโนขายก็คือมาเป็นชิ้นเลยส่วนตัวเนี่ยผมrecommend ว่าเปลี่ยนแม่งทุกชิ้นเปลี่ยนแพนโนไปเลยซื้อประตูผุ เดี๋ยวสีไข่ต้มนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะอีไข่ต้มมันยังไม่ผุรถอันนี้มันโอเคไงแต่ว่าอย่างอภัสราหรือว่าอย่างที่ทำเป็นรถก่อนเนี่ยก็คือซื้อแพนโนใหม่มาเปลี่ยนคือนอกจากว่าโอเคคุณมีช่างฝีมือจะนั่งเคาะทีละชิ้นมันก็ได้แต่ว่ามันก็จะใช้เวลามันไม่มีวันสวยเหมือนกันคือ all in all เนี่ยคุณมีช่างเคาะเทพที่สุดในโลกมาไงก็ตามเนี่ยถ้ามี factory part คุณเปลี่ยน factory part ยังไงก็ดีกว่าสวยกว่าแน่นอนลองทำมาหมดแล้วแต่ถามว่าทำได้ไม่ได้ก็ใช้เวลาแล้วก็นิดหน่อยก็ใช้เวลาก ว่านิดอะไรกว่านิดต่อให้ช่างเทพๆที่เคาะก็ยังพูดเลยถ้าพี่มีชิ้นไหนที่เอามาผมฟิตติ้งดีกว่าคือบางชิ้นเนี่ยมันถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรเยอะอ่ะมันก็เคาะซ่อมอะไรเงี้ยได้แต่ว่าบางอย่างแบบอย่างก็ยกตัวอย่างไอ้คันนี้แล้วกันนะว่าสลาเนี่ยเพราะมันหนักสุดแล้วนี่ก็คือพอเปิดมาเนี่ยไอ้ข้างใต้ไอ้ตัว suspension ทั้งพอยทั้งหมดอ่ะคือแม่งปะผุมาไม่รู้กี่รอบแล้วอ่ะคือถามว่าจะปะผุเข้าไปได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็โยเยซื้อชิ้นใหม่เปลี่ยนเข้าไปมันก็จบคือเรื่องความแข็งแรงเรื่องอะไรของมันด้วยอันที่หนึ่งคือพอปะผุแล้วเนี่ยการให้ตัวของชิ้นงานอ่ะมันก็จะไม่เท่าของที่เป็นชิ้นเดียวมามันก็จะมีผลกับการฟิตติ้งก็จะมีผลกับเวลาขับไปแล้วชิ้นนู้นชิ้นนี้มันมีผลทั้งนั้นอ่ะคือสำหรับผมพูดง่ายๆว่าอย่าฝืนคือถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวก็คือมันไม่ไหวอย่าฝืนยกตัวอย่างที่ยังไงก็ต้องปรับอันนี้ไม่ต้องเถียงกันคือเช่นขอบกระจกของ911น้ำมันจะมาขังเก่ายังไงมันก็จะสีมันจะเริ่มบวมผุนิดไม่ได้แย่อันนี้มันแหวนแท้ก็อันนี้ก็ต้องทำสีทุกคนทำสีเหมือนกันหมดก็ปะผุไปก็ต้องปะผุไปมันไม่มีชิ้นเปลี่ยนโอเคแต่ว่าถ้าเป็นรถเก่ามากๆตอนแล้วมันมีเขาเรียกอะไร mounting point หรือเป็น structure ที่มันผุมากๆก็เปลี่ยนเอาง่ายๆอย่าง E30 สมัยก่อนสมัยผมเล่น20ปีที่แล้วเนี่ยแก้มหน้าทั้งอัน1,200-3,000 บาทอะไรเงี้ย 2,000 บาทซื้อเลยอย่างเงี้ยโอเคถูกกว่าใหม่ๆเลยเหล็กปั๊บมีขายเลยถูกกว่าก็คือถ้าเล่นรถเมนสตรีมส่วนใหญ่มันจะก็จะสบายแต่ว่าก็แล้วแต่ราคาของแต่ละคันไปครับแล้วพูด 100% ก่อนแล้วค่อยทอนตามที่ไหวหลักการทำรถคลาสสิกเนี่ยทำบอดี้แล้วพูดทำตัวถังก่อนนะเราบูรณะรถอันนี้พี่ต่ายสอนมาซื้อยางรอบคัน2ชุดใช่อันนี้คือสูตรสำเร็จนะ
เพราะว่าระหว่างที่คุณทำเคาะตัวถังทำนู่นนี่คุณจะมียางใหม่ๆ1ชุดยางเอายางเก่าเพราะยางเก่ามันฟีบไปแล้วมันแฟบตรงไปคุณทำมาพอคุณเปลี่ยนยางใหม่ที่บอกโอ้โหรถเพิ่งทำสีใหม่ปิดประตูปั้งอีกสักพักนึงเดี๋ยวมันจะดีเองอันนั้นคุณทำไม่เทพอ่ะทำไม่สุดอ่ะคือวิธีทำสุดคือลื้อตัวถังถึงเหล็กโป๊ทำสีอะไรขึ้นมาแบบตอนฟิตติ้งเนี่ยคุณต้องมียางประตูยางฝากระโปรงหน้าหลัง1ชุดใส่เข้าไปเลยแล้วคุณก็ปิดอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เราคุยกันเรื่องยางประตูที่เวลารีสตอร์รถแล้วควรจะเอายางไปเทียบเนี่ยคันนี้มันเป็น190e ซึ่งยางยังไม่ได้เปลี่ยนนี่คือยางเดิมเขารถคลาสสิกเนี่ยทำมาเสร็จปิดประตูแค่นี้พอแค่นี้ไม่ใช่แบบปั้งเข้าไปอันนั้นน่ะได้บอกว่าเพิ่งทำสีมาใหม่ยางมันยังใหม่อยู่ไม่จริงอันนั้นคือเขาเว้นร่องแก๊ปสำหรับยางไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้เอายางใหม่ไปลองมันควรจะปิดแค่นี้พอเนี่ยเอานิ้วดันเนี่ยข้อมือฟลิกข้อมือมันต้องเข้าแล้วถ้าเกิดต้องหวดแบบโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้มันคือเบนซ์มันแน่นถ้าเกิดต้องเล่นกูทุกอย่างคือถ้าเกิดมันต้องแบบกระแทกอ่ะมันคือไม่ใช่คือแค่นี้มันต้องปิดแล้วเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยคือ proper setup ช่างก็จะปิดเปิดปิดตั้งอยู่งั้นนะแล้วยางชุดนี้มันก็จะขาดบ้างไม่ขาดบ้างแล้วแต่ความโชคดีโชคร้ายของคุณถ้ามันขาดถึงเวลาทำจริงคุณก็ใส่ชุดใหม่ถ้ามันไม่ขาดก็ถือว่าคุณโชคดีไปคุณก็มียางอะไหล่1ชุดใช่เพราะว่าไอ้ยางที่พี่โน้ตเรื่องยางรอบคันเนี่ยเพราะว่ามันสำคัญต่อการจัดทรงมากรถจะสวยไม่สวยเนี่ยมันอยู่ที่ยางรอบคันยางรอบคันเนี่ยถ้าเกิดรถที่ลื้อออกมาแล้วก็ควรจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ที่อู่พูดก็ถูกก็คือทำใจไว้เลยว่าอาจจะต้องสั่งหลายชิ้นสั่ง2 รอบเพราะว่าล่าสุดเอาไม่ต้องอะไรเนี่ยล่าสุด930พี่เนี่ยเผอิญพี่คิดจะทำสีนานแล้วพี่ก็ไปซื้อยางรอบคันมาแล้วชุดนึงพี่ก็ส่งเข้าไปทำที่บอลเทพบางนาก็คือปรากฏว่าไอ้ยางกระจกหน้าที่พี่ซื้อมาเนี่ยใส่ไม่ได้ก็คืออาจจะเป็น whatever เพราะว่าเรื่องอะไรก็ตามคือก็ต้องบอกว่าตัวเองก็ชีพด้วยเพราะว่าสั่งชุดยาง after market ไว้นานแล้วสุดท้ายก็คือต้องสั่งยางของแท้มาใส่กระจกหน้าซึ่งทางบอลเทพบางนาเขาก็สั่งให้แต่ว่าอันเนี้ยคือก็จะบอกว่าไอ้เรื่องยางรอบคันเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญเพราะว่าบางรุ่นบางอะไรมันเป็น after market มันอาจจะไม่ฟิตพอดีถูกแล้วก็คือมันไม่มีช่างเคาะที่ไหนเก่งที่แบบไม่ต้องมียางแล้วผมทำได้มันเป็นไปไม่ได้คือมันต้องเอามาลองใส่คือสุดท้ายแม่งก็คือจะเคาะให้เหลือๆแล้วก็ให้ช่างโป๊ทำสีโป๊หนาๆเข้ามาให้มันเข้าพอดีแล้วมันไม่ถูกแล้วพี่อู๋ได้ถูกก็คือตอนที่ทำขั้นตอนนั้นอ่ะมันควรจะใช้ยางใหม่ไม่ใช่ยางเก่าที่ติดกับรถเพราะมันฟิบมันพังไปหมดแล้วถูกนั่นมันคือสำคัญโอเคครับอย่างนี้มันเป็นเรื่องเป็นครั้งแรกที่เราค่อนข้างจะเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่องเลยนะเพราะชิบหายมาเหมือนกันไงชิบหายมาเหมือนกันเยี่ยมมันเข้าขากันเกินไปหรือเปล่าวะเยอะผิดวิสัยคือสเต็ปต่อไปหลังจากที่ทำบอดี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแมคานิกของมันก็คือเครื่องเกียร์ช่วงล่างถ้าเบรกก่อนเมคานิกเนี่ยต้องเริ่มที่เบรกก่อนเริ่มเบรกให้ดีก่อนก็เบรกก็ไล่กันไปแหละก็แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันก็เบรกอะไรได้ก็เปลี่ยนคุณเปลี่ยนไปเยอะๆที่สุดรถคุณก็จะดีที่สุดเบรกเนี่ยจริงๆเบรกเนี่ยค่อนข้างง่ายคือถ้าเกิดตัวจานเบรกมันไม่ได้หมดไปแล้วหรือคาลิปเปอร์มันไม่ได้เป็นตามดผูจนทะลุเนี่ยเขาเรียกชุดซ่อมเบรกก็คือจริงๆก็คือพวกซีนยางอะไรเนี่ยมันมีขายทั่วไปเลยมันหลักพันบาทรีวิวคาลิปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาทำไปเถอะจบหลักพันบาทเบรกสำคัญพวกคาลิปเปอร์ควรจะรีวิวสายเบรกก็ควรจะเปลี่ยนแล้วเวลาซื้อรถเก่ามาเนี่ยผ้าเบรกยังหนาแต่ผ้าเบรกมันมีอายุคือมันกรอบพอสักพักคุณเบรกถ้าผ้าเบรกเก่าแต่ยังหนาเนี่ยคุณเบรกไปสักพักมันแตกความรู้ใหม่ของพี่ก็คือดรัมเบรกเนี่ยคนไทยรีวิวเก่งเพราะว่ารถบรรทุกเมื่อก่อนเนี่ยใช้ดรัมเบรกตลอดอันนี้ก็คือหลายๆคันที่เป็นดรัมเบรกของพี่พี่ก็รีวิวเอาในนี้ไม่ได้ซื้อใหม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะอัดใหม่รุ่นนี้นั่นก็ยังใช้ได้ไม่มีปัญหาคือเหมือนยางดูว่าดอกเยอะแต่เก่ามากมันก็ควรจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกก็เช่นกันคือพอมันเก่ามากๆแล้วเนี่ยมันใช้เหยียบไปมันแตกทีนี้ก็อันตรายหนักกว่าเดิมอยู่ก็เหมือนไม่มีไฟเบรกไปเลยเครื่องถ้าเครื่องเอาเป็นว่าเครื่องก็ต้องแล้วแต่สภาพแต่ว่าสิ่งที่ประสบการณ์แนะนำก็คือถ้าเป็นคาบิลก็ทำใจเลยว่าเปลี่ยนคาบิลใหม่ถ้ามันยังไม่เคยเปลี่ยนมาเพราะว่าชุดรีวิวใส่เข้าไปแล้วแม่งไม่ค่อยเวิร์กแล้วถ้าคาบิลมันไม่เสถียรนะทำยังไงก็ไม่จบคือมันต้องอยู่ที่ว่ามันเละแค่ไหนเช่นถ้าคาบิลเก่ารีวิวแค่เปลี่ยนประเกน
ก็หายก็จบแต่ส่วนใหญ่ที่มันจะพังเนี่ยคือ Butterfly มันจะพังไอ้ตัวบัตเตอร์ฟลายที่มันเปิดรับอากาศกระจายน้ำมันเข้า หล เนี่ยว ม คือพอแกนมันพอเสื้อมันหลวม เออ มันสึกอ่ะมันเปลี่ยนแกนไปก็เท่านั้นเพราะตัวเสื้อมันสึกไปแล้ว พอมันกับ ตอนที่คุณเปลี่ยนแกนใหม่อะเสื้อมันสึกไปแล้วทำอะไรไม่ได้ มันเซนซิทีฟไงมันสั่นๆนิดๆมันก็เครื่องมันก็ ก็ปอก ก็คือจากประสบการณ์ทั้งอัลฟาทั้งบอร์เช่ของผมเนี่ยก็คือหลายๆครั้งที่ทำไมมันไม่ได้ทีวะพอเปลี่ยนคาบิลแล้วจบก็คือแนะนำว่าถ้าเป็นรถคาบิลเปลี่ยนแล้วจบถ้าเป็น K7 ก็ทำใจนิดนึงว่ารถคันนั้นอะไรหาง่ายไหมนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่รู้ละเพราะว่าส่วนใหญ่ปกติรถ K7 พี่แม่งคือ K7 อ่ะสุดท้ายร้อนมากๆมันก็จะไม่เสถียรอยู่ดี มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อน แต่ ไม่ใช่ความร้อนเครื่องนะความร้อนอุณหภูมิโดยปกติ คำถามคือควรจะทำหรือไม่ทำยังไงอยู่ที่สภาพที่ได้ ส่วนตัวผมกับพี่เต้นเราก็จะแนะนำว่ารถคลาสสิกที่ได้มาเนี่ยถ้ายังพอขับไหวไม่อันตรายต่อชีวิตเรื่องความปลอดภัยก็ขับไปเถอะคุณจะได้ enjoy ซ่อมนิดๆหน่อยๆอย่าไม่ใช่ซื้อรถมาไม่เคยขับเลยกูว่าฮอแม่งก่อนเลยอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะคุณก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้ที่ทำมาดีหรือไม่ดีเพราะคุณไม่รู้ว่าเดิมมันมายังไงโอเคก็คือพี่พูดในเคสว่าต้องรีสตอร์ ต้อง แต่ว่า restore ถ้าที่อู๋พูดก็ถูกก็คือรถถ้าอย่างคันนี้ซื้อมาอันนี้โอเคมันคลาสสิกเนี่ยมันคลาสสิกขนาดไหนวะมันกี่ปีแล้วนะอันนี้30กว่าแล้วก็คลาสสิกแล้วก็คือพี่ก็ขับอยู่มันอาทิตย์นึง นำเข้าด้วยกฎหมายรถคลาสสิกได้แล้วก็ขับอยู่อาทิตย์นึงอ่ะคือมันขับได้ก็ขับไปอ่ะแล้วก็นั่งจดว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งไปทำแล้วของไม่แบบไม่ส่งไปทำเลยแล้วของบางอย่างเนี่ยเราจะต้องใช้ไปมันอาจจะพังเพิ่มหรือมันอาจจะหายคำว่าหายคือไม่ใช่มันซ่อมตัวเองนะหายคือเนื่องจากมันไม่ค่อยได้รับการใช้งานพอมันใช้งานขยับมันก็เลิกฝืดสมมติอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาที่ในกรณีดูเครื่องก็ให้รู้ไว้ว่าระบบน้ำมันสำคัญมากถ้าเปลี่ยนอะไรได้ก็เปลี่ยนส่วน K7 ไม่ได้มีความรู้มากขนาดที่จะบอกได้ว่าต้องทำยังไงแต่ว่าก็แล้วแต่ต้องหาช่างเก่งๆช่วยดูเพราะว่าระบบมันค่อนข้างจะคอมพลิเคทกว่าคาบิลกว่า EFI ครับถ้ารถใหม่หน่อยคลาสสิกใหม่หน่อยก็ส่วนใหญ่ก็พวกระบบไฟฟ้าเสื่อมตามอายุสายไฟต้องเปลี่ยนไหมจริงๆแล้วไม่แนะนำให้เปลี่ยนถ้าไม่จำเป็นเพราะว่ามันยุ่งส่วนใหญ่ก็จะช่างส่วนใหญ่จะขี้เกียจทำคือว่าเช็คเป็นเส้นไหนมันสิกนัลมันมาไม่มาคือพูดก่อนเลยว่าไวริ่งรูมโรงงานถ้ามันไม่เสียมันดีที่สุดใช่มันดีที่สุดแล้วคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการทำรถคลาสสิกอีกอย่างคือเรื่องสายไฟแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้เสียที่สายไฟส่วนใหญ่มันจะเสียที่ปลั๊กคอนเนคชั่นตรงนั้นพลาสติกเก่าหลวมแบคไลท์หมดอายุเป็นฝุ่นคามือก็พยายามอย่าไปกระชากมันออกมาแล้วบอกกูเปลี่ยนใหม่หมดแล้วดีไม่จริงบางทีมันแค่ซื้อไอ้เซ็ตคอนเนคชันมาใหม่แล้วก็ดึงมาทีละอันค่อยๆเปลี่ยนสายกลับเข้าในคอนเนคชันตัวใหม่ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเป๊ะรอดมีโอกาสรอดได้ดีกว่ารื้อใหม่ทำทั้งคันด้วยขั้นตอนการประกอบทำไงไม่ให้อะไรหายยากมากไม่หายแน่ๆอู่ที่เชื่อใจได้ไปดูบ่อยๆอันนี้มันเอฟเฟอร์ตล้วนๆกับบางที่เนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณซื้อกล่องไหมเขาเลยกล่องเนี้ยอะไรผมอะอยู่กล่องนี้พี่ไม่ต้องไปวางไว้เดี๋ยวมันไปปนที่อื่นหยิบผิดกล่องเนี้ยพี่เอาไว้เลยเป็นว่าพอคุณซื้อรถมาคุณคิดว่ารถคุณจะไปจบที่ไหนอะคุณก็ไปให้อู่นั่นถอดอย่าย้ายอู่บ่อยๆคือโอเคแหละย้ายอู่เมื่อไหร่อะไรหายทันทีอู่เครื่องมันอยู่ที่นึงแหละอู่บอดี้อยู่ที่นึงแหละแต่ว่าถ้าคิดว่าจะไปจบที่อู่เครื่องยังไงก็ต้องไปจบที่อู่เครื่องถูกป่ะเพราะว่ามันต้องรื้อแล้วไปทำบอดี้สมมติอันนี้ในเคสที่ต้องรีซอร์ก็คือไปรื้อที่อู่เครื่องเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องเอาเกียร์เอาของอะไรทุกอย่างลงเขาจะเหลือไปแค่โชคกับล้อให้คุณเข็นไม่ได้ถ้าคุณไปอู่ไฮเอ็นหน่อยเขาก็จะถอดหมดเลยเหลือแต่กระดองจริงๆแล้วเขาก็จะสร้างดอลลี่อันนึงให้คุณเข็นไม่ได้แล้วก็ทำอย่างที่บอกคุณก็ซื้อลังของคุณไปเลยแล้วก็บอกให้เขาอะไรทุกอย่างเนี่ยใส่ไปในลังแล้วก็เก็บปิดติดชื่อถ่ายรูปอันนี้คือถ้าอยากจะแบบค่อนข้างละเอียดแล้วมีเวลาก็คือต้องแบบไปถ่ายรูปมันเองเลยว่าคือช่างเขาถอดลงมากองเรียงถ่ายรูปมาร์กมีกี่ชิ้นแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็เก็บไว้ถ้าเกิดคุณนั่นจริงๆว่าไปเก็บไว้บ้านหรือจะให้อู่เขาเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าถ้ามันอยู่ในที่เดียวกันมันก็จะไม่ค่อยหายแล้วก็ส่งไปอู่บอดี้จบแล้วก็พอเขาทำสีทำอะไรเสร็จให้เขาส่งกลับมาแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่เดิมอันนี้คือคุณโชคดีมากๆถ้าคุณทำแบบนี้ได้แล้วจบส่วนผมโชคไม่ดีแบบนั้นก็ขั้นตอนนี้จะสำคัญ จริงๆรถคลาสสิกเนี่ยเนียบไม่เนียบสวยไม่สวยมันไม่ใช่แค่ท
ทำสีดีไหมทำเครื่องดีไหมมันอยู่ที่ตอนประกอบกลับเข้าไปต้องพูดก่อนว่ามันสวยมาจากโรงงานแต่พอเราถอดแล้วอ่ะมันออกมาเป็นร้อยชิ้นนะพี่ ใช่ น็อตตั้งไม่รู้กี่ตัวกว่ามันจะกลับเข้าไปได้เนี่ยให้มันสวยเหมือนเดิมหรือ factory grade เนี่ยมันยากมาก ยากก็ไม่เป็นไรก็คือประมาณนี้แหละแต่ว่าอย่างที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาคือหายตลอดแต่ว่าหายมากหายน้อยนั่นเองล่าสุดนี้ก็ยังหายอยู่ แต่ก็โอเคก็พยายามแล้วมันก็ต้องทำใจอ่ะอย่าไปทะเลาะกับอู่เขาเลยก็โอเคถ้าเกิดแบบไม่ได้แบบโดนดอยของอะไรเงี้ยก็คือผมว่ามันต้องทำใจไปบ้างว่ามันเป็นของเล็กของน้อยอ่ะบางทีมันก็เขาไม่สามารถ ความรู้ดอยเป็นภาษารุ่นพี่เต้นแปลว่าโดนขโมยคือแต่ทำใจไว้หน่อยนึงว่ามันนั้นต้องมีอะไรหายแน่ๆคือมันหายไปโดยที่ไม่ได้มีใครตั้งใจอ่ะมันอาจจะ misplace ถ้าเราไปบ่อยใช่ไปเยี่ยมรถเราบ่อยพออย่าทิ้งเอื้ออำนวยให้เขาเก็บของเราเป็นที่เป็นทางก็จะไม่ค่อยหายอันนี้พี่อู๋ทัชตรงนี้ถูกคืออย่าทิ้งอย่าเอาไปอู่แล้วกูลืมไปเลยเดี๋ยวแม่งเสร็จแล้วไม่คุณเหมือนเลี้ยงลูกเลยอ่ะต้องไปดูทุกอาทิตย์ทุก2อาทิตย์ต้องไปทีคอยโทรถามช่างขาดเหลืออะไรไหมอะไรต้องสั่งหรือเปล่าคือมันมีหลายๆครั้งที่ช่างเขาไม่กล้าพูดหรือเขาแบบเดี๋ยวรอก่อนรออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายๆครั้งมากที่ประสบการณ์พี่คือมันไม่ได้มีการ manage เราอ่ะต้องเป็นคน manage แต่ว่าก็อย่าไปจู้จี้กับเขาเกินไปว่าโทรทุกวันเป็นไงก็เอาให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ make sure ว่าเขารู้ว่าเราดูโปรเจกต์อยู่ตลอดครับความใส่ใจกลับไปเรื่องแรกที่บอกเลยเงินไม่ใช่คำตอบคือมันเวลากับความอดทนคือคำตอบมันก็มีเพื่อนเราหลายคนที่เนี่ยเดี๋ยวอู่นี้ก็ทำให้แล้วก็ไปทิ้งไว้เลยผ่านไป10 ปีรถแม่งยังไม่เสร็จเพราะมันไม่ดูเลยไงอะไรที่ใช้เวลาที่สุดหรอก็น่าจะเป็นช่างแหละว่าเขาว่างไหมคิวเขาได้หรือเปล่าเขา manage คิวเขาได้ดีไหมแล้วเราเตรียมอะไรพร้อมแค่ไหนคือบางทีเขาทำอยู่อะไรไม่มีเราหาให้ไม่ได้เขาก็ต้องพักรถคุณไปเก็บนี่อันนี้ Porsche คลาสสิกก็เป็นนะบอกว่าอย่างเขาทำอยู่คันนึงแล้วชิบเป่งละอันนี้แม่งอะไรยังหาไม่ได้เขาก็ต้องยกไปเก็บเอาคันอื่นขึ้นมาแทนพอเอาคันอื่นขึ้นมาแทนนี่แหละยาวเพราะนั้นมันก็เป็นขั้นตอนที่แบบก็เป็นแบบนี้แหละอันนี้ในกรณีที่รีซอร์อันนี้เราพูดถึงคนดีๆทำด้วยกันหมดนะคุณไปเจออู่ที่อาจจะมีอิชชูมีปัญหาหน่อยหรืออะไรหน่อยดึงงานหรืออะไรเนี่ยก็ยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปใหญ่ละใช่ยากสุดสำหรับผมคือคนล้วนๆแล้วอู่ที่เก่งที่ดีในแต่ละเรื่องเนี่ยตัวทั้งแน่นเรื่องว่าแน่นลูกค้าเต็มคิวเขาดีไงก็เขาดีไงมันไม่มีใครมีช็อตคัทหรอกแล้วก็ทุกคนเงินทุกคนใหญ่เท่ากันหมดแบงค์พันในกระเป๋าผมกันในกระเป๋าพี่เต้หรือในกระเป๋าคุณก็มีมูลค่าเท่ากันคุณไปเคลียร์เขาด้วยเงินไม่ได้แล้วเดี๋ยวคนเลยท้อเลยไม่ต้องท้อนะครับไม่ต้องท้อนี่คือแค่บอกเฉยๆจะได้เวลาทำจะได้มีความสุขกับมันว่าโอเคมันประมาณนี้นะเราจะได้เขาเรียกอะไรไม่ฝันหรูจนเกินไปแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าดีพอสำหรับฉันไม่ต้องไปอวดคุยกับใครผมทำอู่นี้อู่นั้นโอ้โหเข้าเทพอย่างนี้แต่คุณไม่ได้ขับกับคุณทำอู่แถวบ้านคุยกับช่างรู้เรื่องเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วอาจจะหาข้อมูลบางอย่างจาก YouTube จากอินเทอร์เน็ตมาช่วยมาแนะนำช่างพี่อันนี้มันก็อย่างนี้มันก็ได้นะก็สนุกดีแบบนึงคุณก็ได้ขับรถเร็วหน่อยให้เขารับผิดชอบหน่อยมันอาจจะไม่เท่ที่สุดแต่มันเป็นความภูมิใจเพราะนี่คือของคุณอย่างที่ผมบอกเสมอเล่นรถคลาสสิกคือประสบการณ์ของคุณใช่อย่าเล่นคลาสสิกเพราะคนอื่นชอบเล่นคลาสสิกเพราะคุณชอบอย่างนี้พี่ผมก็ถูกก็สนุกได้เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแบบนั้นเหมือนกันใช่แบบลองทำแบบนี้กูไปดูรีเสิร์ชมาว่าตรงนี้ทำแบบนี้ได้ช่างเขาก็ลองทำดูปรากฏมันเวิร์กเขาก็ได้ความรู้กับเราก็มันเวิร์กครับโอเคก็คือพอคุณได้รถมาแล้วทำรถจนเสร็จแล้วผมคิดว่าถ้าเกินการดูแลมันคือขับมันให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่ายิ่งขับบ่อยถ้ามันมีอะไรมันก็ได้ซ่อมมันก็จะไม่เสียมันก็จะใช้ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันทำเสร็จแล้วก็จอดเดี๋ยวมันก็พังอีกรถคลาสสิกเป็นแบบนั้นแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีพวกเอ็กซ์ตรีมก็เลือกหน่อยฝนตกหนักๆแบบโอ้โหถล่มมองไม่เห็นทางก็อย่าไปขับเลยอย่างนี้ไม่ต้องใช้หรอกอย่าไปลองยางอย่าไปทดลองระบบเลยว่าแบบแหมยางกันฝนมันจะกันได้ 100% ไหมคือมันเก่าแล้วสงสารมันเดิมอย่างของพี่ก็คือพูดง่ายว่าพี่จะพยายามตั้งเป้าว่าไอ้รถคลาสสิกทุกคันจะขับให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละหนไปไหนก็ได้วนกลางคืนก็ได้รอบบ้านให้มันนอกจากให้มันวอร์มแล้วให้ทุกอย่างมันหมุนมันได้รับความร้อนความเย็นได้ระบบมันได้ใช้เนี่ยมันไม่ต้องขับไกลหรอกมันแค่แบบให้ความร้อนมันขึ้นมาสักหน่อยแล้วกลับบ้านเก็บอย่างน้อยแต่ว่าคือรถ
คือเราสองคนชอบใช้รถชอบขับรถไกลๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรถส่วนใหญ่จะได้การใช้พอใช้มีอะไรรู้สึกไม่ค่อยดีเราก็เปลี่ยนพอเสียก็มันก็เลยถึงใช้ได้เรื่อย แบตช่วยซื้อเครื่องชาร์จแบตลงทุนกันหน่อยทำรถคันหนึงเป็นล้าน ใช่ แต่เครื่องชาร์จแบตไม่มีแล้วบอกว่าใช้สตาร์ทรถเอาแล้วมันเลี้ยงแบตแล้วมันจะพอไม่จริงหนึ่งถ้ารอบเครื่องไม่ถึง 3,000 รอบไดชาร์จก็ไม่ทำงาน แล้วคุณก็ต้องสตาร์ทนานพอที่มันจะชาร์จไฟเข้าแบตฉะนั้นส่วนตัวผม ถ้าคุณไม่ถอดแบตคุณก็ชาร์จแบต ใช่ เอาสักอันหนึ่ง Tinder ที่แบบเลี้ยง แบตไว้ ของมีของแบนเนอร์ก็มีของสมมติของแบนเนอร์หรือของอะไรนะซีเทคอย่างเงี้ย ผมใช้โนโคแล้วแต่เอาที่ชอบเลย ก็ใช้ไว้มีไว้สัก2-3 อันแล้วแต่ว่าคุณมีรถกี่คัน เติม แต่ว่า น้ำ ถ้าผมไปต่างประเทศนานๆ2 ลิตรขึ้นคือถอดแบต เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้ตลอดเวลาถ้าคิดว่าจะสโตร์คือจอดนานเติมน้ำมันให้เต็มถังไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแก๊สโซฮอล์ ใช่ หรือจะเป็นเบนซินก็ตามเนี่ยแต่ช่องว่างในถังน้ำมันของน้ำมันกับอากาศเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันน้ำมันความชื้นในน้ำมันมันคอนเดนซ์มันก็จะเป็นน้ำถังน้ำมันก็จะผุก็เติมให้เต็มทิ้งไว้ เพราะว่ารถเก่าๆถังน้ำมันเป็นเหล็กดูให้ดีๆ และไม่ใช่ระบบปิด แล้วตอนนี้เขาทำหมดแล้วมั้งถ้าเป็นรถที่มันคลาสสิกป่านนี้เขาน่าจะเปลี่ยนท่อเป็นทันทนแก๊สโซฮอล์อะไรหมดแล้วมั้งก็แล้วแต่ไม่มันอยู่ที่ระบบพี่คือถ้ามันไม่ใช่ระบบปิดอ่ะอย่างปอร์เช่ก็ต้อง993ขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ระบบแวคคิวมอ่ะความชื้นมันก็จะเข้าอยู่ดีก็ไอเคเจนมันก็จะเป็นน้ำอยู่ดีมีปัญหากันเคเจ็ตก็คือนั่นแหละอย่าสตาร์ทรถไว้ 2-3 นาที 5 นาทีแล้วพอรู้สึกเหมือนเครื่องร้อนแล้วคือพออย่าทำไม่สตาร์ทเลยดีกว่าขับออกไปเลยรอบๆ ขับไปเลย รอบบ้านอะไรก็ได้สักแบบนิดนึงอ่ะให้ความร้อนมันขึ้นให้รถมันออกมานิดนึงแล้วกลับมาจอดอย่างนี้โดยเฉพาะรถใหม่ๆเลยเนี่ยรถใหม่ๆแพงๆที่แบบสตาร์ทแล้วทำไมชอบมีปัญหาคือความร้อนสตาร์ทแล้วความร้อนมันไม่ถึงไซเคิลคือไม่ได้ขับจริงสตาร์ทจอดได้แค่5 นาทีเนี่ยแม่งเป็นเขม่าหนักกว่าเดิมมันไม่ช่วยหนักกว่าไม่ทำอะไรอีกนะคือควรจะไปขับวนรอบหมู่บ้านวนอะไรก็ได้อ่ะให้ทุกอย่างมันทำงานให้ซีลละครั้งไม่ไหวอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดีอ่ะเดือนละครั้งนี่ที่สุดละแบร์มินิมัมอ่ะแบร์มินิมัมครับก็หวังว่าจะได้ความรู้บ้างเดี๋ยวประสบการณ์แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆคิดว่าช่องอื่นหรือคุณก็น่าจะรู้รถอย่าจอดไว้ที่เดิมขยับมันหน่อยไม่งั้นยางมันเสียลูกครับอย่าจอดนานนะครับอย่าจอดนานนะครับพูดจนจบแล้วอ่ะขับกันออกไปจะได้เห็นรถคลาสสิกกันสวยๆบนท้องถนนเยอะๆโอเคฝากกดเม้นท์ไลค์แชร์ด้วยนะครับเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film in partnership with Tag Heuer Beer Singยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.